ว้าเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าที่บ้านคุณแม่รับคนรับใช้เข้ามาใหม่ด้วยตาเช็คเขาสงสารก็เลยพามาของานทำที่นี่เป็นไรไหมเฟิร์นเลิฟลี่คิดไทยแลนด์อะไรกันเนี่ยตาเช็คแกพายายเด็กบ้านนอกนี่เข้ามาบ้านเราทำไมคุณแม่ครับอย่าพูดอย่างนั้นสิครับพอดีตอนนี้ที่บ้านเฟิร์นเขาลำบากพ่อแม่เขาเพิ่งเสียไปไม่มีใครช่วยเหลือผมเลยอาสาช่วยเพราะผมกับเฟิร์นก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วมันใช่ธุระกรมการอะไรของบ้านเราล่ะลูกคนจนๆแบบนี้จะเอามาเป็นภาระที่บ้านเราทำไมช่วยเฟิร์นเขาเถอะนะครับคุณแม่เฟิร์นเขาไม่มีที่พึ่งจริงๆนะครับผมขอร้องนะครับคุณแม่ก็ได้งั้นถ้าเธอจะอยู่ที่นี่ต้องทำตัวให้มีประโยชน์มาเป็นคนใช้บ้านฉันสนใจไหมล่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่จะให้เฟิร์นเป็นอะไรก็ได้ค่ะขอแค่เฟิร์นมีข้าวกินมีที่หลับนอนแค่นี้ก็พอแล้วค่ะดีใจแล้วนะเฟิร์นแต่ค่าจ้างฉันให้วันละ200นะฮะ200คุณแม่ครับนี่มันยังไม่ได้ขั้นแรงขั้นต่ำเลยนะครับถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้งั้นคุณแม่ไม่ต้องจ่ายหรอกครับเดี๋ยวผมจ่ายให้เองตาเช็คลูกคนนี้นี่ทำเรื่องไม่เข้าท่าอีกแล้วเอ๊ะใครมาเธอก็ไปดูสินั่งนิ่งอยู่ทำไมล่ะได้ค่ะมาแล้วค่ะไม่ทราบว่ามาหาใครหรอคะคุณเป็นใครหรอคะหลบไปสิเกะกะแล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยมาอยู่บ้านพี่เช็คได้ยังไงฉันเป็นเพื่อนของเช็คค่ะแล้วคุณเป็นใครหรอคะนี่แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใครฉันเป็นคู่มั่นพี่เช็คจำใส่หัวแกไว้ด้วยพี่เช็คเป็นเพื่อนผู้หญิงเลยสวัสดีค่ะคุณแม่สบายดีไหมคะว่าคิดถึงคุณแม่ค่ะสบายดีลูกแม่ก็คิดถึงหนูจ้ะแล้วพี่เช็คล่ะคะคิดถึงวาไหมคะพี่ก็คิดถึงเหมือนกันน้ำค่ะคุณวาวาเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าที่บ้านคุณแม่รับคนรับใช้เข้ามาใหม่ด้วยอ๋อใช่จ้ะหนูวาเด็กบ้านนอกนะลูกตาเช็คเขาสงสารก็เลยพามาของานทำที่นี่ค่ะคุณแม่แค่มาของานทำอย่างเดียวนี่ยะไม่ใช่มาจับคู่มั่นของฉันน้องวาทำไมพูดแบบนั้นล่ะวาล้อเล่นนะคะพี่เช็คเพราะยังไงน้องวาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เช็ครักน้องวาคนเดียวมันก็แง่อยู่แล้วสิจ้าหนูวาหนูทั้งรวยทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้แต่เช็คไม่ชายตามองใครหรอกจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่น้องวาแล้ววันนี้มีธุระอะไรหรอถึงมาหาพี่ที่บ้านวาจะมาขอให้พี่เช็คพาวาไปช้อปปิ้งหน่อยนะคะแล้วก็จะได้ไปดูแหวนแต่งงานด้วยนะพี่เช็คนะพาวาไปหน่อยนะคะตาเช็คพาน้องไปหน่อยสิลูกจะได้หาเลิกแต่งงานสักทีแม่อย่าอุ้มหลานแล้วนะนะคะพี่เช็คพาวาไปหน่อยนะคะก็ได้ขอบคุณค่ะพี่เช็คน่ารักที่สุดเลยเฟิร์นเอาน้ำกับขนมมาให้เช็คเมลลูกค้าอยู่น่ะขอบใจมากนะเฟิร์นไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่เฟิร์นอยู่แล้วเฟิร์นทำงานที่บ้านฉันเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าโอเคสิเช็คขอบคุณเช็คมากๆเลยนะถ้าเราไม่ได้เช็คชีวิตเราต้องแย่แน่ๆเลยเห
็นเพื่อนลำบากจะให้ฉันอยู่เฉยได้ยังไงเฟิร์นอยากได้อะไรบอกฉันได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจเธอก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวฉันคนหนึ่งนั่นแหละขอบใจนะเค้กแล้วเราขอตัวไปล้างห้องน้ำก่อนนะอืมสู้ๆนะเฟิร์นเฮ้ยเฟิร์นเป็นไรไหมเฟิร์นไม่เป็นไรค่ะทำอะไรของแกนำคนรับใช้ว้านันกาฝ่ากินมันเดือนขี้รถบนหลังคากล้าบ่อยคู่มันเฉลอน้องว้าเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วเฟิร์นเขาแค่ลื่นล้มเออะโวยวายอะไรกันเสียงดังไปถึงข้างบนคุณแม่คะนำคนใช้คนนี้มันให้ท่าพี่เช็คมันหวังจะจับพี่เช็คว้าไม่ยอมนะคะว้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเลี้ยงเสียเข้าสุกจริงๆตาเช็คมานี่มันไม่ใช่อย่างที่คุณแม่คิดนะครับใช่ค่ะเฟิร์นไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยนะคะนี่แกหาว่าฉันสตรอเบอรี่เหรออย่าเลยหนูว่าอย่าเอาทองไปลูกกับกระเบื้องเลยลูกเดี๋ยวยายนี่แม่จัดการเองมันเป็นตัวอันตรายต้องไล่มันไปให้ไกลจากชีวิตตาเช็คใช่ค่ะคุณแม่ต้องไล่ไปให้ไกลเอ้าออมพี่ออมสวัสดีค่ะพี่ออมสวัสดีค่ะจะมาแล้วไม่บอกแม่ก่อนล่ะลูกออมกะจะมาเซอร์ไพรส์แม่นะคะเห็นไหมลูกสาวฉันมาทีหลังยังเห็นด้วยกับการที่จะต้องไล่แกออกไปเลยคุณแม่คะที่หนูบอกว่าไล่ไปให้ไกลหนูหมายถึงว่าค่ะหนูพูดอะไรของหนูลูกพี่ออมทำไมอยู่ดีๆมาไล่ว่าล่ะคะยังจะมาเสแสร้งอีกเหรอฉันได้ยินที่เธอพูดทั้งหมดแล้วเรื่องที่เธอจะหลอกน้องชายฉันค่ะคุณพ่อหนูรู้แล้วค่ะว่าธุรกิจเรากำลังจะล้มละลายตอนนี้หนูก็พยายามตื้อแม่พี่เช็คให้เร่งรัดการแต่งงานอยู่ค่ะพวกนั้นมันโง่ตามเราไม่ทันหรอกค่ะคุณพ่อแค่ว่าอ้อนนิดอ้อนหน่อยพวกเขาก็คล้อยตามแล้วค่ะค่ะคุณพ่อพี่เช็ความาแล้วค่ะว่าที่น้องสะใภ้ฉันร้ายจริงๆยายว่าฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอแต่เธอกลับทำกับครอบครัวฉันอย่างนี้เหรอหลุดจากผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นบุญของเธอแล้วแหละขอโทษนะคะคุณแม่ฟังวางก่อนนะคะวางอธิบายได้ค่ะออกไปเลยนะนักตัวดีพี่เชฟฉันบอกให้ออกไปไงออกไปอยู่นี่ไม่ไม่ตาเชฟแม่ขอโทษนะที่แม่เลือกคนไม่ดีมาให้ไม่เป็นไรครับคุณแม่หนูเฟิร์นแม่ขอโทษนะที่แม่เข้าใจหนูผิดไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูเข้าใจคุณแม่ครับจริงๆแล้วเฟิร์นเขาเป็นคนดีนะครับแล้วอีกอย่างนึงผมก็ไม่ได้ชอบวาด้วยแม่ไม่เชื่อหรอกดูกันระยะยาวได้ไหมลูกคุณแม่คะของแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกค่ะปล่อยวางนะคะแค่น้องเจอความรักที่ดีก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคะก็ได้ลูกแม่ยอมก็ได้ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณที่เข้าใจผมแค่เธอเนี่ยยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายLovely Kid Thailand